คาดว่าจะไม่หยุดนะครับพี่น้องดูครับมืดมาแล้วผมนอนครับนอนมืดมาแล้วเอาแล้วเวลาเดินไปแล้วผมกลับบ้านครับกลับบ้านเรียบร้อยครับโรงเรียนลาวโอ้กลับบ้านนะพี่น้องเดินทางไปที่นี้ต้นไม้จะมาล้มทับปอเนาะนี่เนาะล้มเลยเสื้อผ้าตากอยู่บ้านนี่เรียบร้อยนี่แหละอากาศร้อนๆว่ามันจะไม่ตกยิมได้ตกแล้วผมดูแทบจะไม่เห็นทางเลยดูลมด้วยอ่ะพี่น้องลมด้วยอ่ะลมด้วยอ่ะลมด้วยลมแดงด้วยอ่ะโอ้กระจกอ๋อของอยู่บ้านนี่อยู่หมดแล้วเสื้อผ้าต้นไม้ดิล้มเป็นแต่แผลเลยดู
แล้วงานรอแดดอย่างเดียวครับทีนี้จบแล้วงานก็เหลือไม่เยอะนะว่าจะเสร็จวันนี้อยู่โอ้มาบ้านยิ่งตกแรงมากเลยครับผมถนนไม่เห็นเลยอ่ะป๊าดจิวลมแรงด้วยอ่ะอัดจัวจอดทำไมสุภัสอ่ะโอ้โอ้เป็นระบาดไหมอยู่บ้านนี่ตกแรงกว่าอยู่บ่อหินตัวนี้ไม่เห็นถนนหนทางเลยว่ะโอ้ไปหมดแล้วอยู่บ้านของอยู่บ้านทางนั้นนะดังนั้นของอยู่บ้านนี่ไปหมดแล้วเสื้อผ้าเยอะมันร้อนมากต้นไม้ล้มทับทางเลยไปไม่ได้เนี่ยดูลมครับดูลมต้นไม้จะล้มเลยอ่ะดูดิโอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้ามันหลีกไปอย่างเนาะอันนั้นเกาะเกือบขาดคนมาหลบฝนแล้วกลับบ้านไปทันหน่อยโอ้ฟ้าแลบพี่น้องฟ้าแลบดูครับแรงฮะเรื่องสะท่วมซะเลยอ่ะรถแล้วครับรถแล้วเริ่มแห้งแล้วครับดูว่าฝนตกครับเดี๋ยว
รงนะแรงนะอยู่พ่นตกไปแหงนี่ค่อยออกมาหน่อยแหงครับมาเทใส่นี่เนาะบ่กล้าไปเทพุ่นเลย เราได้ตังค์หินอยู่อ่ะได้ตังค์ให้เราอยู่อ่ะเราออกมาเลยเหรอหอยเราหอยเข้าไปอยู่จ้านออกมาเลยล้มอีกว่ะ